The School of Athens เป็นจิตรกรรมฝาผนังผลงานชิ้นเอกของราฟาเอล1 ใน 3ศิลปินเอกแห่งยุคเรเนซองส์ผู้อยู่ร่วมสมัยกับลีโอนาร์โด ดาวินชีและมิเกลแองเจโลนอกจากจะได้รับคำชื่นชมในเรื่องของเทคนิคทางศิลปะแล้วภาพนี้ยังได้รับความสนใจจากผู้คนที่อยากค้นหาคำตอบเกี่ยวกับคณะบุคคลในภาพวาดในวันนี้อับดุลไททูบได้รวบรวมการตีความเชิงสัญลักษณ์ซึ่งนำไปสู่การค้นพบตัวตนของพวกเขาในไขข้อสงสัยใครอยู่ในจิตรกรรมสำนักแห่งเอเธนส์ 1. เพลโตและอริสโตเติลที่ใจกลางของภาพสำนักแห่งเอเธนส์เป็นภาพชายสองคนกำลังยืนถกเถียงกันอยู่เชื่อกันว่าชายสองคนนี้คือสุดยอดนักปราชญ์ที่โลกเคยมีมาอย่างเพโตและอริสโตเติลชายในภาพวาดที่กำลังชี้มือขึ้นไปบนท้องฟ้านั้นก็คือเพโตนักปรัชญาชาวกรีกโบราณที่ก่อตั้งเพลโตนิกอะคาเดมีมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประวัติศาสตร์ยุโรปพลูโตนั้นมีชีวิตอยู่ในช่วง427ปีถึง347ปีก่อนคริสต์ศักราชการมีอยู่ของเขาได้สร้างรากฐานการศึกษาในด้านปรัชญาการปกครองวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ซึ่งมีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบันผลงานที่โดดเด่นของเขาคือ The Republic แนวคิดที่ว่าด้วยระบบการปกครองแบบอุตมรัฐส่วนชายที่คว่ำมือลงดินคืออริสโตเติลลูกศิษย์เอกของเพลโตและเป็นอาจารย์ของอเล็กซานเดอร์มหาราชนอกจากแนวคิดเชิงปรัชญาที่ได้รับการยอมรับแล้วเขายังบุกเบิกการศึกษาทางชีววิทยาในการจำแนกสัตว์ออกเป็น2ประเภทคือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังและเป็นผู้ยืนยันว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแม้ว่าภายหลังจะได้รับการพิสูจน์ว่าไม่เป็นความจริงแต่ว่าแนวคิดของเขาก็มีอิทธิพลต่อคริสตจักรอยู่ถึงเกือบ 1,500 ปีตัวตนของทั้งสองถูกวิเคราะห์จากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างหนังสือที่คนในภาพถือซึ่งมีทั้งทิเมอัสและนิโคเมเชียนเอทิกซึ่งเป็นผลงานของเพโตและอริสโตเติลนอกจากนี้อิริยาบถของภาพวาดยังถูกตีความในเชิงนัยยะทางความคิดโดยการชี้นิ้วของเพโตคาดว่าจะเป็นการสื่อความหมายของความเชื่อที่ว่าโลกที่เราอยู่ไม่ใช่โลกจริงโลกที่แท้จริงคืออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณในขณะที่อริสโตเติลเหยียดแขนออกแสดงความเชื่อที่ว่าความจริงนั้นคือสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้ผ่านประสาทสัมผัสทางการมองเห็นเสียงและการสัมผัส 2. โซคราติสบิดาแห่งโลกปรัชญาตะวันตกเขาเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคกรีกโบราณมีลูกศิษย์คนสำคัญคือเพลโตปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาแนวทางการสอนของโซคราติสจะเน้นไปที่การตั้งคำถามเพื่อให้ผู้เรียนวิเคราะห์โดยใช้หลักเหตุผลที่เรียกว่า Socratic questioning การสอนประเภทนี้ถูกใช้เป็นแนวทางการเรียนมาจนถึงปัจจุบันในภาพวาดราฟาเอลจัดให้โซคราติสอยู่ในวงสนทนาซึ่งอ้างอิงมาจากเรื่องเล่าว่าเขาเป็นคนที่ชอบถกเถียงปัญหากับผู้อื่นตามท้องถนนและมักจะมีผู้คนมาล้อมวงฟังเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ใบหน้าของเขาราฟาเอลก็ได้ถอดแบบมาจากรูปปั้นครึ่งตัวของโซคราติสที่มีอยู่ณในขณะนั้น 3. ยูคลิดภาพวาดชายชราที่กำลังสอนเรื่องเรขาคณิตให้กับลูกศิษย์ตรงมุมขวาของจิตรกรรมนั้นก็คือยูคลิดนักคณิตศาสตร์ผู้มีชื่อเสียงของกรีกหลักฐานที่กล่าวถึงการมีชีวิตอยู่ของเขานั้นมีอยู่น้อยมากนักประวัติศาสตร์เชื่อว่ายูคลิดมีชีวิตอยู่ในช่วง300ปีก่อนคริสต์ศักราชโดยเคยรับหน้าที่สอนหนังสือในเมืองอเล็กซานเดรียสมัยของกษัตริย์โทเลมีที่1ยูคลิดได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งวิชาเรขาคณิตผลงานที่มีชื่อเสียงของเขาคือ The Elements เป็นตำราที่รวบรวมทฤษฎีบทในคณิตศาสตร์เกี่ยวกับเรขาคณิตที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิธีแบบสัจพจน์ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและถูกนำมาใช้ในการเรียนการสอนเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 2,000 ปี 4. ไฮพาเทียหญิงสาวในชุดสีขาวเธอคือไฮพาเทียแห่งอเล็กซานเดรียผู้หญิงที่ถูกยอมรับในฐานะนักคณิตศาสตร์นักดาราศาสตร์และนักปรัชญาคนสำคัญของยุคโดยเธอได้รับการศึกษาช่วงต้นมาจากผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ดูแลห้องสมุดแห่งอเล็กซานเดรียก่อนจะไปศึกษาต่อที่กรุงเอเธนส์อิตาลีและกลับมาเป็นอาจารย์สอนหนังสือในเมืองอเล็กซานเดรียแนวคิดและการสอนของเธอนั้นแตกต่างจากนักปราชญ์คนอื่นในยุคสมัยนั้นเธอมีแนวคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าที่จะเชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเป็นเรื่องปาฏิหาริย์เหมือนคนในสมัยนั้นว่ากันว่าไฮพาเทียมีแนวคิดว่าโลกน่าจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ก่อนหน้ากาลิเลโอเสียอีกอย่างไรก็ตามแนวคิดของเธอนั้นก็ได้ไปขัดแย้งกับคริสตจักรทำให้เธอถูกทรมานและสังหารในท้ายที่สุด 5. ทอเลมี
ชายผู้ถือลูกโลกในชุดคลุมสีเหลืองคือนักดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ชาวกรีกที่ชื่อว่าทอเลมีทฤษฎีสำคัญที่เขาคิดได้ถูกเรียกว่าทอเลมีซิสเต็มซึ่งอธิบายระบบของสุริยะจักรวาลโดยมีทั้งส่วนที่ได้รับการยอมรับและส่วนที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นเท็จอย่างไรก็ตามผลงานของเขาก็ยังได้รับการยอมรับว่ามีอิทธิพลต่อการพัฒนาทางดาราศาสตร์ในโลกสมัยใหม่นอกจากความโดดเด่นในฐานะนักดูดาวแล้วทอเลมียังมีผลงานทางภูมิศาสตร์อย่าง Ptolemy's World Map หรือแผนที่โลกทอเลมีเป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญแผนที่นี้ได้เขียนอธิบายดินแดนต่างๆทั่วโลกจากคำบอกเล่าของพ่อค้าและนักเดินทางที่เคยไปถึงความโดดเด่นในด้านดาราศาสตร์และภูมิศาสตร์ทำให้ทอเลมีนั้นถูกวาดโดยมีสัญลักษณ์เป็นลูกโลกประกอบอยู่ร่วมกัน 6. เฮราคลิตุสชายที่อยู่ในท่านักคิดคือเจ้าของประโยค You cannot step twice into the same river เราไม่อาจเดินลงไปในแม่น้ำสายเดิมได้เป็นครั้งที่สองเฮราคลิตุสนักปรัชญาที่เกิดในช่วง535ปีก่อนคริสต์ศักราชเขาเป็นเชื้อพระวงศ์ที่มีสิทธิ์ในการครองบัลลังก์นครรัฐบาซิเลอุสแต่แทนที่จะเลือกเดินในสายปกครองอย่างบรรพบุรุษเฮราคลิตุสกลับเลือกสละสิทธิ์ดังกล่าวและปลีกตัวไปศึกษางานด้านปรัชญาแทนโดยแนวคิดของเขาจะเน้นไปเรื่องของความไม่เที่ยงที่ทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาการจัดวางองค์ประกอบของภาพนั้นเชื่อว่าเป็นความตั้งใจของราฟาเอลที่ทำให้ภาพของเฮราคลิตุสดูเศร้าโศกและโดดเดี่ยวเหมือนที่งานเขียนต่างๆได้กล่าวถึงตัวตนของเขาไว้ 7. พีทาโกรัสเป็นบิดาแห่งตัวเลขและเป็นเจ้าของทฤษฎีบทสามเหลี่ยมมุมฉากและสูตรคูณที่เราใช้กันในทุกวันนี้นอกจากเขาจะมีชื่อเสียงในด้านของงานคณิตศาสตร์และปรัชญาแล้วพีทาโกรัสยังมีความสามารถในด้านของดนตรีอีกด้วยโดยเขาได้ประยุกต์ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ผสานเข้ากับดนตรีทำให้เกิดอัตราส่วนของดนตรีและพีทาโกเรียนทูนนิ่งซึ่งเป็นรากฐานความรู้ดนตรีตะวันตกที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันในภาพวาดราฟาเอลได้ซ่อนพรสวรรค์นี้ของเขาไว้ในกระดานเอป็อกดอนที่อยู่ใกล้ๆในจิตรกรรมสำนักแห่งเอเธนส์นั้นยังมีบุคคลอีกหลายสิบคนที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้แน่ชัดเนื่องจากสัญลักษณ์ที่คลุมเครือและการทับซ้อนกันของอัตลักษณ์บุคคลเห็นได้จากการเชื่อมโยงคนสำคัญในยุคโบราณเข้ากับบุคคลร่วมสมัยเช่นใบหน้าของเพลโตมีความคล้ายคลึงกับเลโอนาร์โด ดาวินชีและภาพวาดเฮราคลิตุสได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวจริงของมิเกลแองเจโลอย่างไรก็ตามภาพนี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงการหลอมรวมกันระหว่างศิลปะปรัชญาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นวิทยาการที่ทรงคุณค่าตลอดกาล